สวัสดีครับพบกับช่องถุงปุ๋ยชาแนลชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเลยนะครับวันนี้เรามาพาเจ้าอิเซกิมาไถนาครับรับจ้างไถนาครับนี่ครับทุกงานต้องมีปัญหาและอุปสรรคนะครับดูนาครับโอ้แม่เจ้าเห็นแล้วอยากวิ่งหนีนะครับดูครับเกิดมาจากรถเกี่ยวข้าวนะครับนะครับเวลามันหมุนพอดีมันมีแต่โคลนครับไม่มีน้ำมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับดินเหนียวด้วยนะครับเต็มนาเลยครับเจอนาแบบนี้แล้วอยากวิ่งหนีนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการถ่ายกันนะครับ เจอนาแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับขั้นแรกเราก็เกลี่ยดันดินครับหัวงานให้เรียบก่อนครับเพื่อเป็นทางเดินกับฝั่งนู้นนะครับเกลี่ยให้เรียบเลยเดี๋ยวเราจะตัดตอนจบเราก็ตัดหัวงานครับ แต่ปัญหาก็คือไปได้ไม่ไวนะครับเพราะมันตลุกเยอะขี้ดินเยอะนะครับดูครับแม่เจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันครับมีแต่รอยเต็มนาเลยครับเราก็จะปาดหัวงานก่อนครับทำเป็นทางวิ่งดีๆครับเรามาดันปรับพื้นที่หัวงานให้ราบเรียบนะครับจะได้วิ่งง่ายๆคล่องๆตัวปรับพื้นที่หัวงานนะครับทั้งสองด้านให้วิ่งสะดวกนะครับ
นะครับอุปสรรคเยอะนาก็ไม่สวยต้นมะม่วงก็มากีดขวางทางวิ่งอีกต้องระวังกิ่งไม้ให้มากครับขูดสีรถขูดสติ๊กเกอร์รถง่ายมากเลยครับต้องดันปรับพื้นที่ตลอดครับบางช่วงต่ำบางช่วงสูงแล้วต้องดันดินทางสูงไปใส่ฝั่งทางดินทางต่ำครับเสียเวลามากเลยเนี่ยครับเราจะมาตัดกลางกันนะครับแบ่งเป็น2ฝั่งซ้ายขวาแล้วเก็บไปทีละฝั่งนะครับดูครับดูสภาพนาดูรถครับลักษณะการวิ่งของรถดูครับโยกเยกโยกเยกครุขระครับนาไม่สวยรถเกี่ยวข้าวทำพังได้แต่ทำใจนาแบบนี้น่าจะไร่ละ500นะครับตับไตไส้พุงยกย้ายสลับตำแหน่งกันไปมั่วไปหมดแล้วครับเป็นการไถนาที่ทรมานสุดๆครับโยกเยกโยกเยกโอ้ยสุดๆเจอนาแบบนี้นะครับพยายามไปช้าๆเอานะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวรถจะพังเอา
สงสารทั้งคนสงสารทั้งรถนะครับ เรามาเก็บงานทีละฝั่งกันนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับเมื่อฝั่งซ้ายเสร็จแล้วครับเราก็จะมาฝั่งขวานะครับเมื่อฝั่งขวาเสร็จเราก็จะเริ่มตัดหัวงานนะครับฝั่งตัดหัวงานฝั่งที่ไม่ใช่ทางออกนะครับตัดก่อนส่วนตรงไหนที่เป็นทางออกนะครับจะตัดหัวงานทีหลังครับแล้วเราก็จะออกไปเลยนะครับนี่นะครับเรามาบอกวิธีการไถนาที่ขรุขระนะครับไถนายากแล้วก็จะมาเกรดด้านดินหัวงานให้สวยให้เรียบเพื่อที่เราจะได้วิ่งได้สะดวกนะครับเพื่อให้ไวต่อการทำงานนะครับส่วนนาที่มันขรุขระเราก็อาศัยวิ่งช้าๆเอานะครับช่วยลดการสึกหรอของรถส่วนที่เราจะไปเกรดด้านดินทั้งนาก็ไม่ไหวนะครับ
เปลืองน้ำมัน ก็อาศัยว่าขับช้าๆเอานะครับ ใจเย็นๆเจองานแบบนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่าใจร้อน เดี๋ยวงานมันจะออกมาดีเองครับ ไปเรื่อยๆนี่ครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับนะครับ เรียบร้อย ถ้าเจอนาแบบนี้สัก4-5 นาดีดแท้ครับ โอ้โห กว่าจะเสร็จ ครับสำหรับคลิปนี้ถุงปุ๋ยชาแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ